สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับผมแม็กซ์เซนเดียนะครับผมพาเบื้องหางคุณเจ็ดทุกอีนะครับมือที่3นะครับที่3กับไอ้สุดพอดีนะครับจิบเลยหอดปลามันนะครับคุณจะลงทุกอีซีสูบเทอร์โบกลางไอ้ย้อนไอ้ที่พันหาไหวที่นี่ครับโอ้เกียร์ก็เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับใช้มีดกินเต็มนะครับชุดไปเมียดนานะครับด้านหน้าด้านหน้านะครับหาง3โค้ง4ใครยังหลียางหนา12.4 24นะครับเครื่องดีเกียร์ดียางเต็มนะครับยางหลัง18.4 30ดีสโตนวันนี้ขอฝากถึงประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเอาประสบการณ์ให้ฟังนะครับประสบการณ์เป็นรับเมามั่งป้านี่นะครับแบบคล้ายๆกับนักชนะนี่นะครับแต่ว่าจะโบมีก็ไม่ใหญ่สูงนะครับก็ไม่จะสูงประมาณ2 เมตร50นี่นะครับจะโบหนาจะโบสูงปานนี้นะครับต้นไม้จะมีเป็นพวกเครือพวกงาควบคุมนะครับเห็นมันโล่งๆเป็นแป้นนะครับโล่งๆเป็นแป้นกับด้วยตีราคาก็สูงนะครับราคาไปไรละ2-3 พันนี่นะครับนี่อยู่ประมาณ6 ไร่3,000 6 ไร่เพราะว่าต้นไม้ใหญ่กับบ่มีนะครับนี่จะต้นไม้น้อยที่นี่แต่บางทีมันก็บอกนะครับว่ามันเป็นยังมานะครับตอนแต่ก่อนนะครับที่นี่พ่อใหญ่รถเขาไปเฮ็ดแล้วบ่อยจะเอารถไถเขาไปดันบ้างไปเมียดลุ่งดันก็พ้นพอ2 เมตรส้นต่อนะครับพอส้นต่อก็ดึงว่ามันจะต่อบ่หลายก็ดันไม่อีกข้าหนึ่งส้นต่ออีกนี่จะต่อข้างในเลยโอ้ยตายเฮ็ดยังไงล่ะบ้างนี่รับปากรับคำเดียววันนี้นี่จะต่อได้ไงลักษณะแบบปลานี่เป็นมาตัดเอาไม้เพื่อนนี้ไปแล้วนะครับเป็นมาตัดไม้เพื่อนพวกไม้ไปเฮ็ดทานนะครับเอาไม้ไปเฮ็ดทานไม้เพื่อนไปขายตอนที่นี่กับปล่อยทิมลกล่างไปโดนทิมไปความปีมแล้วครับแล้วก็จูดกับเขาไปน้ำพวกนี้มันยังบ่ตายก็เกิดขึ้นมาไม่ได้นะครับก็มาพวกคุ้มเขาก็เนี่ยมึงเป็นปลาโบใหญ่นะครับเป็นปลาบางๆคือยังสิเฮ็ดบ่ยากนะครับที่นี่มันเจอที่นะครับเจ้าของทีบอกว่ามันเป็นปลามาตัดมันเป็นปลาใหญ่แหละกับมาตัดเอาใหม่ไปขายนะครับรับเหมาตอนนั้น20,000บ่ครับโอ้ยตายนี่แต่ต่อจนได้จ้างรถแมคโครจนเอารถแมคโครเขามาเคลียร์นะครับต่อฝากไปดั้มเลยนะครับถ้าที่เบื้องที่ยังกับรับเหมาปลานะครับเพราะว่าเขามันสายเดียวกันนะครับเขาเป็นอาชีพเดียวกันรถไถนี่มีรถไถนี่
ตีป้าดันป้านี่ก็สิเบิ้งให้ละเอียดนะครับแล้วก็ถามให้ละเอียดนะครับเรื่องไอ้ก่อนที่เขาจะเขางานนะครับเขายังจะตีราคาถึงนะครับจะตีราคาแบบโบจักพื้นที่นะครับมันก็จะเจองานดุๆนะครับตอนนั้นก็เลยได้แบ่งกันบนเมโครนะครับคนละเครื่องนะครับก็เลยเป็นการตีเมาส์ให้ไม่เห็นเมโครนำจะคว้างกับเขาไปเฮ็ดถึงมา3-4 มื้อนะครับเพื่อจะเชี่ยงาใหม่หน่อยครับต้นไม้หน่อยไปทารถเมโครนะครับเหลือเฉพาะตัวนะครับเห็นรถเมโครมันเลยมันพุดขึ้นคนในพื้นที่บ่จ้างนะครับจ้างคนนอกพื้นที่เพราะว่าเขาถูกจักนะครับว่าขอร้ายก็ไม่ร้ายสิเขาบ่อยากบอกนะครับเขาก็ว่าคือแต่ว่าเขารับงานไหนราคานะครับเขาก็ไปนี่แหละครับมาได้เพียแล้วโว้ยปลายัดใส่ครับนี่นะครับฝากไว้น้ำครับเบิ่งดีๆครับอีกขอเพิ่มกับบ่ได้นะครับไปรับปากกับเขาแล้วจำใจต้องเฮ็ดเลยครับเดี๋ยวบอกน้องผมกันจะให้มันไปถือมันเป็นไรเด้อจะให้มันไปถือปลามันเขาเห็นวอนไปมันจะถือปลามันนะไอ้มันเนี่ยเด้อให้มันห่างๆไปเนี่ยทีนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับเฮ้ยจอนเดียหาชุดเจ็ดหกอีนะครับขนาด76 แรงนะครับเปลี่ยนน้ำมันให้เอาเองหรือว่าจะขับมันเดือดร้อนเลยใส่น้ำมันพิษเบอร์ครับ
กับพ่อไปเท่านี้ก่อนแล้วครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เขาทำพวกครับครับ